สื้อเชิ้ตหมดรอบนี้ไม่มีอีกแล้วนะเป็นเสื้อเชิ้ตผู้หญิงชายใส่ได้มีไซส์ M ถึง 3XL มีกระเป๋าหนึ่งข้างให้ทุกตัวดีไซน์ด้วยกระดุมคอปกไม่ต้องรีดสีเด่นสีไม่หมองสีไม่ตกเป็นเสื้อเชิ้ตสกินในผ้าสวยๆทรงตรงไม่รับไม่อัดใครใส่ก็ดูดีเป็นเสื้อเชิ้ตที่แมทง่ายเนื้อผ้าพอลีเอสเตอร์แห้งไวซักรวมกันกับเสื้อขาวได้นะส่วนใครไม่มั่นใจไซส์แจ้งรอบอกจริงมาได้เลยหรือควรเผื่อหน้าผ้า 2-4 นิ้วได้เลยนะคะจะใส่ได้สบายใส่ปล่อยชายก็ได้ติดกระดุมก็ง่ายอยากใส่เซ็กซี่หน่อยมัดรอบเอวไปเลยจ้าเตือนแล้วนะหมดแล้วหมดเลยไม่เพิ่มสต็อกให้ใครจะกดพิกัดอยู่ด้านล่างซ้ายมือค่ะ